สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาถ จันทร์ฟัก รหัสนิสิต5134647สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์จะมานำเสนอเรื่องการพัฒนาเว็บไซต์บริหารจัดการเต้นท์รถยนต์มือสองกรณีศึกษาคณะธุรกิจยนต์ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยความสำคัญและที่มาของปัญหาในปัจจุบันความต้องการในการบริการและสินค้าที่ทันสมัยมีมากขึ้นตามรูปแบบการใช้ชีวิตและสิ่งจำเป็นที่เอื้ออำนวยต่อความสะดวกสบายแต่การที่จะจับจ่ายซื้อสิ่งของมานั้นจะต้องคำนึงถึงค่าครองชีพของแต่ละคนรวมทั้งความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยในส่วนคนที่มีสิทธิการซื้อที่ไม่จำกัดจึงไม่มีความเดือดร้อนในเรื่องการซื้อของอำนวยความสะดวกมากนักแต่สำหรับคนส่วนมากในยุคปัจจุบันที่มีค่าครองชีพที่ไม่สูงมากการซื้อสิ่งของเพื่ออำนวยความสะดวกนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่เป็นของที่มีราคาสูงไม่ง่ายที่จะได้มาเป็นเจ้าของจากการศึกษาปัญหาด้านการบริหารจัดการงานของร้านธุรกิจยนต์นั้นในเบื้องต้นพบว่าการจัดเรียงข้อมูลยังคงใช้ระบบการจัดเก็บในแฟ้มข้อมูลทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดเก็บค้นหาและการบันทึกข้อมูลระหว่างดำเนินงานทำให้การปฏิบัติงานในการให้บริการกับลูกค้าเป็นไปได้อย่างไม่สะดวกเมื่อเกิดปัญหากับทางบริษัทหรือลูกค้าอาจทำให้การค้นหาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาต้องใช้เวลานานอีกทั้งลูกค้ายังไม่ทราบถึงข้อปฏิบัติและข้อบังคับของการทำสัญญามากนักทั้งนี้อาจเกิดจากการได้รับข้อมูลที่ล่าช้าไม่ตรงกับความต้องการและไม่สะดวกในการเดินทางมาดำเนินการกับทางบริษัทมากนักโครงการพัฒนาเว็บไซต์การบริหารจัดการเต็นท์รถยนต์มือสองนี้เป็นการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อการเข้าถึงข้อมูลต่างๆที่หลากหลายของผู้ประกอบการและลูกค้าโดยรวมเป็นอย่างดีเพื่อการจัดระบบเอกสารสัญญาให้เป็นหมวดหมู่สามารถใช้งานได้ง่ายค้นหาได้อย่างรวดเร็วเข้าใจง่ายมีข้อมูลที่ครบถ้วนตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานให้ผู้ใช้งานระบบสามารถบันทึกอีกทั้งยังเป็นระบบออนไลน์สามารถตรวจสอบข้อมูลและการชำระหนี้ได้ตลอดเวลาเกิดความสะดวกสบายในการใช้งานระบบอีกด้วยวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อพัฒนาเว็บไซต์บริหารจัดการเต็นท์รถยนต์มือสองให้สามารถจัดเก็บข้อมูลการทำสัญญาได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสามารถรักษาข้อมูลการทำสัญญาได้อย่างปลอดภัยลดการสูญหายของข้อมูลลูกค้าและบริษัทเพื่อสร้างระบบฐานข้อมูลกรอกแบบสัญญาออนไลน์ทำให้ผู้รับผิดชอบและลูกค้าสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลในส่วนของตนเองได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดระบบการเลือกซื้อรถยนต์และไฟแนนซ์ออนไลน์ลูกค้าจะสามารถเข้าถึงข้อมูลขององค์กรระเบียบการและสิทธิที่ได้รับในการเข้าใช้บริการของบริษัทได้โดยง่ายขอบเขตของโครงการประชากรและกลุ่มตัวอย่างเชิงปริมาณโดยการสอบถามจากลูกค้าที่มารับบริการของทางร้านอย่างสม่ำเสมอเชิงคุณภาพโดยการสัมภาษณ์และเข้าถึงข้อมูลจากบุคคลในบริษัทที่เราต้องการจะศึกษาและทำโครงการเกี่ยวเนื่องกับปัญหาที่มีขององค์กรนิยามศัพท์ไฟแนนซ์รถยนต์หรือการจัดไฟแนนซ์คือการให้สิทธิกู้เงินโดยบริษัทไฟแนนซ์ใช้การเป็นเจ้าของร่วมกับสินค้านั้นของลูกค้าที่มาทำสัญญาหรือเรียกว่าการเช่าซื้อที่เมื่อลูกค้าต้องการรถยนต์แต่เงินไม่พอที่จะซื้อลูกค้าสามารถที่จะไปใช้บริการของไฟแนนซ์รถยนต์ได้โดยทำสัญญาว่าบริษัทไฟแนนซ์จะออกค่ารถยนต์ให้แต่กรรมสิทธิ์รถยนต์นั้นต้องถือครองไว้เป็นของบริษัทไฟแนนซ์ด้วยคนละครึ่งถ้าเมื่อลูกค้าไม่มีเงินส่งตามสัญญาของบริษัทไฟแนนซ์ทางบริษัทก็สามารถที่จะยึดรถยนต์คันดังกล่าวไปเป็นสิทธิของบริษัทได้โดยตรงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ระบบการพัฒนาเว็บไซต์บริหารจัดการฐานข้อมูลรถยนต์มือสองการทำสัญญาของระบบไฟแนนซ์ทำให้ผู้ดูแลระบบสามารถได้ใช้ข้อมูลเพิ่มลบแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและครบถ้วน 2. เกิดระบบที่เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นเมื่อมีระบบออนไลน์ลูกค้าสามารถรับรู้ถึงสิทธิที่จะได้รับการบริการระเบียบการของบริษัทข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์จากการได้รับบริการจากบริษัทเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 2.1 แนวคิดทฤษฎีการพัฒนาระบบเพื่อวิเคราะห์เครดิตด้านสินเชื่อด้วยการทำเหมืองข้อมูลด้านสินเชื่อจะต้องมีปริมาณมากพอที่จะใช้ในการพิจารณาวิเคราะห์สินเชื่อเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในการตัดสินใจด้านสินเชื่อโดยจะต้องมีความถูกต้องเพียงพอและครบถ้วนท
ที่จะใช้พิจารณาถึงความเต็มใจและความตั้งใจตลอดจนความสามารถในการชำระหนี้ได้ ข้อมูลสินเชื่อที่ได้มานั้นจะต้องสามารถที่จะนำมาใช้ในกระบวนการตัดสินใจและวิเคราะห์สินเชื่อได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้อีกด้วยแนวคิดหรือทฤษฎีการออกแบบเว็บไซต์ความสำคัญของการออกแบบเว็บไซต์ เว็บไซต์เป็นสื่อที่อยู่ในความควบคุมของผู้ใช้โดยสมบูรณ์และสามารถไปยังทุกคนทุกแห่งตามที่ต้องการได้อย่างง่ายดายด้วยการใช้เมาส์คลิกไปตามลิงก์ต่างๆผู้ใช้จึงมักจะไม่ค่อยมีความอดทนกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการออกแบบที่ผิดพลาดดังนั้นจึงควรที่จะออกแบบเว็บไซต์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ใช้สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ให้เข้ามาใช้บริการของเว็บไซต์อยู่เสมอองค์ประกอบของการออกแบบเว็บไซต์อย่างมีประสิทธิภาพคือ 1. ความเรียบง่าย 2. ความเหมาะสม 3. ความเป็นเอกลักษณ์ 4. เนื้อหาที่ประโยชน์ 5. ระบบเนวิเกชันที่ใช้งานง่าย 6. มีลักษณะที่น่าสนใจ 7. การใช้งานอย่างไม่จำกัด 8. คุณภาพในการออกแบบ และ 9. การใช้งานที่ถูกต้องค่ะ 2.3 แนวคิดเกี่ยวกับการจำแนกแหล่งข้อมูลสินเชื่อ คุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อและผู้ร่วมขอสินเชื่อ 1. เป็นผู้มีเงินเดือนหรือรายได้ประจำที่แน่นอนหรือเป็นผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว 2. เป็นบุคคลธรรมดาที่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย 3. ไม่มีประวัติเสียหายทางการเงินหรือมีหนี้สินล้นพ้นตัวค่ะ 2.4 แนวคิดหรือทฤษฎีการใช้ภาษา PHP ลักษณะเด่นของ PHP คือ 1. ความรวดเร็วในการพัฒนาโปรแกรม 2. PHP เป็นโค้ดแบบเปิดเผย Open Source เนื่องจากมีกลุ่มของผู้ใช้อยู่เป็นจำนวนมากทั่วโลกและมีเว็บไซต์อยู่เป็นจำนวนมากที่เป็นแหล่งรวบรวม source code โปรแกรม 3. การบริการหน่วยความจำมีการใช้งานหน่วยความจำที่ดีขึ้น 4. อิสระต่อระบบปฏิบัติการเว็บแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมาสามารถที่จะรันได้หลายระบบปฏิบัติการ 2.5 แนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาระบบการบริการคุณสมบัติของผู้ให้บริการเป็นสิ่งที่ผู้บริการควรมีอันดับแรกคือความเป็นคนที่รักในการบริการเขาคนที่รักในการบริการมีความเข้าใจและให้ความสำคัญต่อลูกค้ามีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสและเอาใจใส่ลูกค้าดูแลลูกค้าอดทนอดกลั้นเมื่อถูกลูกค้าตำหนิต่อว่าบุคลิกภาพทางลักษณะการแต่งกายที่แลดูสะอาดเรียบร้อยรวมไปถึงอากัปกิริยาที่แสดงออกเช่นการยิ้มการหัวเราะการแสดงท่าทางประกอบการพูดสิ่งเหล่านี้ควรเป็นไปโดยธรรมชาติ 2.6 งานวิจัยที่เกี่ยวข้องพิธานเกิดวงบุญกล่าวว่าการจัดไฟแนนซ์หรือการเช่าซื้อเป็นสิ่งที่มีมานานโดยส่วนใหญ่จะใช้กับทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อาทิบ้านหรือรถยนต์ปัจจุบันมีบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเช่าซื้อประเภทนี้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์หรือสถาบันการเงินต่างๆแหล่งข้อมูลในการศึกษาข้อมูลปฐมภูมิข้อมูลลักษณะการให้บริการขององค์กรข้อมูลด้านความสะดวกในการใช้บริการใช้ระบบงานของลูกค้าความต้องการระบบของผู้ใช้งานที่ทันสมัยความต้องการการเข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็วข้อมูลทฤษฎีภูมิ 1. ข้อมูลด้านการให้บริการของทางร้าน 2. ข้อมูลแนวคิดและทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโครงการนี้โดยการศึกษาทบทวนจากตำราเอกสารและวารสารรวมทั้งสืบค้นจากเว็บไซต์ต่างๆ 3. ข้อมูลผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานี้ 4. หลักการเสนอและรูปแบบการจัดสรรข้อมูลที่เหมาะสมขั้นตอนการดำเนินการศึกษาข้อมูลทฤษฎีภูมิและการเก็บข้อมูลปฐมภูมิการวางแผนการดำเนินงานต่างๆโดยการแบ่งเวลาและจัดทำตามขั้นตอนเพื่อให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดและต่อไปคือการออกแบบระบบจำลองที่ประกอบด้วยแบบจำลองข้อมูลในรูปแบบ VR Diagram เพื่อให้ทราบถึงรายละเอียดและขั้นตอนการดำเนินงานให้มีความสัมพันธ์กันของระบบงานต่างๆการพัฒนาระบบเป็นขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมจากการวิเคราะห์ข้อมูลและการออกแบบเว็บไซต์ทั้งกระบวนการและหน้าตาเว็บไซต์การทดสอบระบบซึ่งจะทำก่อนที่จะนำไปปฏิบัติจริงโดยการสร้างข้อมูลจำลองเพื่อตรวจสอบการทำงานของระบบ
การติดตั้งโดยนำระบบไปใช้งานรวมทั้งการจัดทำเอกสารและคู่มือการใช้งานโปรแกรมหลังจากได้ทำการทดสอบจะมีความมั่นใจว่าระบบสามารถทำงานได้จริงการบำรุงรักษาให้มีสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลาเมื่อเกิดปัญหาของโปรแกรมหรือเกิดจากความต้องการของผู้ใช้งานที่ต้องการเพิ่มระบบในการทำงานอื่นๆเครื่องมือที่ใช้คือฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์หรืออื่นๆอธิบายลักษณะหน้าตาของเว็บไซต์โลโก้ออกแบบให้เหมาะสมกับธุรกิจที่ทำเพราะจะส่งผลถึงความหมายโดยรวมขององค์กรให้เห็นถึงเอกลักษณ์และลักษณะขององค์กรเราและเป็นจุดเด่นของเว็บไซต์เป็นสิ่งที่ให้ความสนใจและจดจำได้ดีเฮดเดอร์เป็นจุดที่เด่นที่สุดของหน้าเว็บไซต์เป็นเหมือนจุดรวมสายตาของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์จะรวมถึงสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอออกสู่สายตาผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและจดจำได้มากที่สุดออกแบบให้น่าสนใจสวยงามและเป็นจุดเด่น Navigation Bar เป็นหัวข้อที่ให้คลิกเข้าไปในหน้าอื่นจะจัดอยู่ในลักษณะที่ใช้งานได้ง่ายสังเกตเห็นได้ชัดและให้ความสะดวกสบายในการใช้งานวางไว้ในตำแหน่งที่เป็นจุดเด่นและต่อไปคือ Navigation ให้เป็นหัวข้อที่ปลีกย่อยที่ต้องการนำเสนอในเว็บไซต์เป็นสิ่งสนใจในหัวข้อต่างๆที่ให้เลือกคลิกเข้าไปชมอาทิเช่นบทความหรือรวมรูปต่างๆคอนเทนต์เป็นเนื้อหาที่ต้องการนำเสนอบนหน้าของเว็บไซต์ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญขององค์กรและเป็นสิ่งที่ต้องการนำเสนอที่มากที่สุดให้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับผู้ชมวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่ตรงกลางของเว็บไซต์ใช้สีที่เหมาะสมสามารถอ่านได้ง่ายไม่รบกวนสายตาสีในลักษณะที่น่าสนใจและสุดท้ายคือฟุตเตอร์เป็นสิ่งสุดท้ายด้านล่างสุดที่เป็นสิ่งที่นำเสนอในหน้าเว็บไซต์และใส่เนื้อหาในลักษณะของที่อยู่ขององค์กรเป็นต้นสำหรับวันนี้ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ